ร้านที่ได้อันดับหนึ่งในโลกเขาได้ World Best Restaurant ในปีที่แล้วมา หลังจากที่เพชรได้ไปกินโนมามาแล้ว คราวนี้ก็ถึงตาเซ็นทรัลที่เปรูแล้วค่ะอยู่ใน Netflix เลยที่เขาไปเก็บอันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ไม่ได้เลยจำได้อยู่เลยแล้วแบบเฮ้ยมันดูแปลกมากอะรสชาติแบบไม่ได้คาดคิดหรอกอาหารร้านนี้เรารสชาติจากหน้าตาไม่ค่อยได้7:15. 7:15. Don't worry, I'll take you to your table. Thank you First time here in Lima? Yes actually we came to Rima for Central Yes. Yes You're gonna love it because the experience is completely amazing. เคจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเมื่อวานตอนเย็นเราไปทำอะไรกันมา เอาไปกินร้านอาหารชื่อว่า Central ที่เป็นร้านดังของเปรูเลยแหละของที่ลีมาครับแล้วก็เป็นร้านที่ได้อันดับหนึ่งในโลกใช่ปะปี 2023 เขาได้ World Best Restaurant ในปีที่แล้วมา หลังจากที่เพชรได้ไปกินโนมาแล้ว คราวนี้ก็ถึงตาเซ็นทรัลที่เปรูแล้วค่ะ เราเห็นร้านนี้ครั้งแรกใน Chef Table Series ใน Netflix ก็คือเชฟวาฮิลิโอเนี่ยเขาดูมีความแบบเฮ้ยเขา crazy มากกับการทำอาหารเหมือนแบบการซอร์ซิ่งวัตถุดิบการที่จะทำให้ร้านของเขาแตกต่างนะคะซึ่งร้านนี้พอดูเสร็จก็เห็นเลยว่าเขามีกิมมิคในการเสิร์ฟอาหารโดยเขาจะให้เหมือนเราอะเที่ยวเปรูผ่านอาหารของเขาเห็นความหลากหลายแบบความ diversity ต่างๆของเปรูเนาะ เขาใช้คำว่า experience ใช่ เรามา experience Peru โดยที่มีทั้งหมด 13 คอร์ส มีทั้งชื่อเรียก แล้วก็มีกิมมิคของเขาก็คือบอกว่ามันสูงหรือต่ำกว่าระดับน้ำทะเล จริงมันเหมือนธีมเนาะ มันไม่ได้เป็น1คำอ่ะ คือ 1 คอร์ส มันอาจจะมี 3 คำ 4 คำเงี้ย ก็จะเป็นวัตถุดิบที่มาจากความสูงระดับนั้น ด้วยความที่เปรูค่อนข้างมีความหลากหลายทางชีวภาพเนื้อทางภูมิศาสตร์ด้วย มีทั้งทะเล มีทั้งเทือกเขา ฉะนั้นความสูงต่ำอะมันมีหลายเลเวลมากแล้ววัตถุดิบที่ได้มาจากแต่ละเลเวลก็แตกต่างกันอีกเลยเป็นที่มาว่าร้านเนี้ยมันค่อนข้างน่าสนใจ แต่ว่าการจองก็ไม่ได้ง่ายเลยเนอะใช่ปะกว่าเราจะ ไม่ ได้ ง่าย โต๊ะ เล มา ย เพื่อนต่างเป็นคนเปรูอย่างเงี้ยเขาบอกว่าร้านนี้ต้องจองล่วงหน้าแบบ 4-5 เดือนเลยนะอะไรเงี้ยแพลนกันมาสักพักหนึ่งใช่ปะเรากดเข้าไปดูเต็ม ใช่ แล้วพอเรามาเที่ยวอ่ะข้อจำกัดก็คือเรามีเวลาจำกัดในแต่ละเมืองว่าเราอ่ะบินมาถึงอ่ะคืนวันศุกร์ใช่ไหมแล้วเราอยู่จนถึงเย็นวันจันทร์แล้วเราก็จะไปคูสโกต่อเพราะฉะนั้นจริงเรามีแค่วันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ตอนกลางวัน ใช่ แต่เขาปิดวันอาทิตย์เราก็เลยกดเวทลิสต์แล้วก็ส่งอีเมลไปหาเขาบอกว่าเนี่ยเราเดินทางมาจากประเทศไทยอะไรเงี้ยแบบมันไม่ได้มากันง่ายๆนะเขามีที่พอที่จะให้เราเข้าไปอ่ะชิมหรือ experience อันเนี้ยก็คือเราก็อยากผ่านไปประมาณ2 อาทิตย์ได้อีเมลกลับมาบอกว่าได้รอบทุ่ม 15ตอนแรกตอนเย็นเราก็ไปเที่ยวแถวนั้นแหละแต่ก็เหนื่อยก็เลยกลับมาน อนพักเนอะซึ่งมันผิดพลาดนิดหน่อยว่ารถมันติดมากกรุงเทพว่าติดหนักแล้วอะคือที่นี่คือติดหนักคือไปช้านิดนึงก็เลยอีเมลไปหาเขาก็บอกว่าเขาโหโตไว้ให้ได้อยู่แล้วประมาณ15 นาทีซึ่งเราเลยไปประมาณน่าจะ5 นาทีไปถึงเขาก็ถามเลยว่าแบบเรามี reservation ไว้ชื่ออะไรอะไรเงี้ยก็ชื่อที่เราจองไว้เนาะก็ตามสไตล์คนไทยยาวๆเขารู้เลยว่า2 คนนี้มันมาแล้วอ่ะหลังจากที่เราถึงร้านกันแล้วอ่ะเขาก็ให้เราเดินเข้าไปในร้านนะแต่ว่าตอนที่ไปถึงอ่ะช่วงเนี้ยมันค่อนข้างมืดเร็วสวนต่างๆก็คือค่อนข้างมืดแล้วแหละเขาก็จะให้เราเหมือนไปชิม welcome drinks ก่อนเนอะเจอกับเหมือนเป็นเชฟคนหนึ่งที่เขาค่อนข้าง specific กับการทำเครื่องดื่มโดยเฉพาะเนอะคือเราว่าหลายๆ ingredients ที่เขาเอามาใช้ในคอร์ส13 คอร์สเนี่ยมันเป็นต้นไม้หรือเป็นผักหรือเป็นอะไรที่เขาปลูกในบริเวณร้านด้วยเหมือนกันในสวนเขาเลยเขามีการ์เด้นส่วนตัวคือ welcome drink จะมี2 ตัวก็คือเป็นแอลกอฮอล์กับนอนแอลกอฮอล์เพชรเลือกเป็นนอนแอลกอฮอล์ของต่างเป็นแอลกอฮอล์นะที่หลังเลือกแอลกอฮอล์ไปเนี่ยก็คือเขาบอกว่าใช้น้ำผึ้งจาก Amazonian Honey ความหวานแต่ก็มีผสมความเปรี้ยวเข้าไปด้วยคือมันจะกลมกล่อมของเพชรมีความเปรี้ยวๆหน่อยรู้สึก refreshing แต่เราแอบชิมแก้วของต่างนิดนึงก็รู้สึกว่ามันแรงอะมันหนักเหมือนกันนะมันหนักเหมือนกันอารมณ์เหมือนเรากินอะไรที่เป็นแบบครีมมี่แอลกอฮอลิกอย่างเงี้ยมันจะมีแบบเหล้าบางตัวที่มันเป็นแบบเหมือนเหนียวหน่อยอะ Sparkling drink. like refreshing Yes. not sour I would say sweet and sour. Yeah.
you can feel a little bit of like milky texture. It's butter, but has been also clarified. But we are using the noisette butter. Try. Sip. really strong it's too strong for me พอหลังจากที่เราได้ welcome drink แล้วเราก็เข้ามาข้างในเขาก็เหมือนเล่าถึงโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Matter ที่เขาทำอยู่โดยเขาก็จะเหมือนโคกับคนในชุมชนไม่ว่าจะเป็นการทำช้อนการทำชามปั้นชามนู่นนี่นั่นขึ้นมา คือเขาอยากจะชูคอนเซปต์เรื่องของ sustainability เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่เขาทำงานกับ community หรือชุมชนรอบๆในเปรูอย่างเดียวคือไม้ที่เขามาทำอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ไม้ที่ไปตัดมาทำแต่เป็นไม้ที่แบบมันล้มเองตามธรรมชาติแล้วเอามาทำอย่างนี้ซึ่งเราว่าแบบมันน่าสนใจใช่แล้วเขาก็ให้เราดูวัตถุดิบที่เราจะได้ลองชิมในวันนี้ซึ่งตอนแรกเห็นหน้าตาก็คือไม่รู้หรอกว่าคืออะไรหลังจากนั้นเขาก็เชิญเราไปนั่งที่โต๊ะนะซึ่งโต๊ะที่เราได้นั่งคือแบบดีมากมันคือโต๊ะตรงกลางที่แบบหันหน้าออกไปเห็นครัวแบบพอมันเป็น Open Kitchen อะเราก็เลยเห็นนู่นนี่นั่นด้วยเลยได้เป็นตำแหน่งโต๊ะที่ดีมากCongratulations. Thank you. We have oil. We are Oil using again. Salicornia. It's like a serious asparagus, that kind of plant that grows between the sea ground and the rocks. ว้าวโอเคทุกคนเนี่ยต้องขอเปิดโพลด้วยเพราะว่ามันเยอะมากเลยเนอะ13ธีมที่เราได้กินเข้าไปเราจะเล่าให้ฟังคร่าวๆคือสุดท้ายทุกคนเรื่องรสชาติก็ subjective เนอะอยู่ที่ว่าใครชอบแบบไหนอะคือเวลากินพวกนี้ต่างคนต่างกินก็ต่างนึกถึงสิ่งที่ไม่เหมือนกันใช่ทีนี้เริ่มที่อันแรกคือ Amuse Bush ใช่ก็คือ Black Rock หรือว่าหินดำเนอะอันนี้มันมาพร้อมกับดริงก์อีกอันหนึ่งก็คือพ่อครัวคนตะเกียพ่อครัวเชฟคนตะกี้ที่เขาเอาให้เรา welcome drink คือเหมือนเขาแบบเชี่ยวชาญทางด้านเครื่องดื่มนะเราว่าแล้วเขาก็แบบมาเล่าให้เราฟังนู่นนี่นั่นเลยใช่คือเขามาถามเราก่อนว่าเราต้องการจะแพร์กับอะไรไหมมันมีแบบแพร์กับ fruitsแพร์กับแอลกอฮอลิกดริงก์อะไรเงี้ยแต่ถ้าเราไม่ได้แพร์อะไรเพราะเดี๋ยวเราจะไปดริงก์กับเพื่อนต่อเขาก็เลยเอาน้ำมะเขือเทศมันใส่นะแต่ผสมกับ high altitude honey ใช่คือมะเขือเทศจะมีความเปรี้ยวแต่ว่าตัวน้ำผึ้งเป็นตัวตัดรสทำให้มีความหวานขึ้นมานิดนึงมันเปรี้ยวมันหวานแล้วไม่มีความซ่าๆอยู่นิดนึงเนาะที่สำคัญคือเขาบอกว่าเป็นโทเมโต้ที่โตบนต้นไม้ปกติแปลกมากปกติมันโตขึ้นมาจากดินอันนี้มันโตบนต้นไม้เหมือนอารมณ์คล้ายๆกาฝากหรือเปล่าไม่รู้เหมือนว่าเป็นพันธุ์อะไรคือมันมีหลากหลายมากเลยจานแรกเขาก็เสิร์ฟมาทั้งหมด3คำเนอะก็จะมีอันกลมๆที่เหมือนเป็นโดนัทใช่ป่ะใช่แล้วก็อันที่เหมือนเป็นฟองน้ำแล้วก็มีความเหมือนเป็นสาหร่ายเหมือนของท้องทะเลใช่ในสามอันนี้เราชอบอันที่เป็นโดนัทมันคือสาหร่ายโดนัทกินไปคือเรารู้สึกว่าทุกอันกินแล้วก็คือทะเลเลยจริงๆแต่อยู่ที่ว่าทะเลแบบไหนหน้าตาอาหารกับรสชาติบางอย่างคือเดาไม่ได้เลยคือดูกับที่คิดในหัวอาจจะไม่ใช่รสชาติเดียวกันจริงฉันชอบอันที่3ว่ะเปรี้ยวๆหน่อยอันเปรี้ยวๆคือเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันเหมือนแบบบาลานซ์อยู่ระหว่าง2อันกินแล้วก็เลยชอบคอร์สต่อมาก็คือ dry volley เราก็ขึ้นไปที่ความสูง900 เมตร above sea level น้ำทะเลอันนี้มี ingredients เป็น shrimp avocado แล้วก็ loche squash คือบอกก่อนว่า ingredient หลายอย่างคือเราไม่รู้จักเพราะว่าเขามีแค่ตรงเปรูเท่านั้นเนอะเป็นอินกรีเดียนเฉพาะของเขาตอนนั้นต่างถามเขาเนอะว่าทำไมเราสงสัยสูงกว่าระดับน้ำทะเล dry valley แต่ทำไมอยู่มีกุ้งถูกปะใช่เขาก็เลยบอกว่าเป็นแบบ high altitude shrimp เพราะว่าบน valley มันก็มีแหล่งน้ำจืดใช่เป็นกุ้งน้ำจืดอันนี้เป็นกุ้งน้ำจืดก็อธิบายทันทีทันใดเลยเหมือนทุกคนเตรียมตัวมาดีมากตัวอะโวคาโดนี่คือแบบนุ่มมากชอบคำอะโวคาโดมากคือเราว่าเขาเอาอะโวคาโดไปผสมหรือทำอะไรสักอย่างมันมี texture ความอะโวคาโดมีความครีมมี่แต่แบบมันบาลานซ์ดีมากส่วนคำกุ้งเราก็ชอบนะกุ้งคือหอมอร่อยเลยอันตรงกลางที่เหมือนดอกไม้ใบไม้ที่เขาปลูกเองมาโรยมาเป็นก้อนหินแล้วเขาบิออกมาแล้วมี2ข้างเปรี้ยวๆ refreshing ขึ้นมาเนาะจริงค่ะเราไปที่ทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าความสูง380อันนี้คือเริ่มมีสีสันแล้วเขาให้ใช้มือก็คือมาเป็นจานเหมือนงานเพนติ้งที่มันเป็นสีจุดๆนี่คือเขาบอกว่าให้เอาของกินเนี่ยขนมมันคือเหมือนเป็นปลาป่ะโดเชล่าฟิชที่เขามาเป็นคำให้เราเหมือนละเลงไปบนจานสีเหมือนเราวาดภาพเราชอบตัวซอสที่เป็นสีน้ำตาลมันที่มันมีความหวานจิ้มลงไปแล้วแบบอร่อยแล้วก็สุดท้ายมันจะเป็นกุ้งกับเป็นผักสีเขียวซิลันโทรเหรอน่าจะใช่นะเขา
เขาพูดเร็วมากอะแล้วเขาพูดแบบคือแต่ละคอร์สมันมีเยอะมากอะเราก็แบบ ใช่ ตามไม่ คือ ทั พ น ยายามจะตั้งใจฟังนะ แต่ว่าก็ลืมไปเยอะอยู่ นี่พยายามจดกันเลยเนาะ คอร์สถัดมาคือ extreme altitude อันนี้คือสูงที่สุดในลิสต์ของเราอยู่ที่ระดับ ใช่ 4,200 เมต เม ร ตร เหนือระดับน้ำทะเล อันนี้ชอบมากเลยคือเหมือนแบบวาไรตี้ของข้าวโพดที่เปรูคือเปรูเนี่ยข้าวโพดเหมือนเป็นแบบแหล่งอาหารหลักของเขาเลยเนาะมันจะมีข้าวโพดหลากหลายสายพันธุ์มากคือไม่ว่าจะเป็นในร้านไฟน์ไดนิ่งหรือแม้แต่สตรีทฟู้ดอะเราจะเจอข้าวโพดได้ทุกที่ข้าวโพดเป็นเครื่องดื่มข้าวโพดมาทำเป็นอาหารข้าวโพดมาทำเป็นขนมหรือว่ากินข้าวโพดเปล่าๆก็มีอันนี้สาหร่ายก้อนข้างบนที่เป็นกลมๆอะมันอยู่ในซีรีส์ Netflix พอดีแล้วเราจำได้เออ มันคือ fresh water algae ใช่ เขาบอกว่าแบบสารอาหารเยอะมาก ก็คือแบบพอมันผสมกับข้าวโพด ซึ่งทั้งทวีปเซาท์อเมริกาปลูกข้าวโพดปลูกพวกเมล็ดพันธุ์เหล่านี้เยอะมากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยเป็นแบบแหล่งกำเนิดของอาหารที่เป็นเมล็ดเหล่านี้ ใช่ ของโลกเลยนะ ไม่ใช่แค่ของทวีปนี้ นี่ก็คือเป็นข้าวโพดนะ ซึ่งอัลจี้ที่เขาใส่มาด้านบนที่เป็นสีเขียวกลมๆ มันอยู่ใน Netflix เลยที่เขาไปเก็บอันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ไม่ได้เลยจำได้อยู่เลยแล้วแบบเฮ้ยมันดูแปลกมากอะ มีข้าวโพดหลากหลายชนิด เมื่อกี้ตอนคืออันใหญ่นี่มันเหมือนอันที่กลางวันที่เรากินเลยว่า ใหญ่ขนาดไหนต้องบอกว่าเหมือนกระเทียม จริง ใหญ่ไซส์เท่ากระเทียม อันนี้ดีมากดีมากกลิ่นข้าวโพดคือดีมากกินไปเรื่อยๆมันจะมีบางคำที่เหมือนได้เป็น texture ของเนื้อข้าวโพดขึ้นมาด้วยอะคำนี้ทั้งกรอบหนึบนุ่ม ไปก็เป็น warm sea current หรือกระแสน้ำอุ่น อันนี้เราลงไปใต้ทะเลแล้ว ใช่ 15 เมตร ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล อันนี้ก็จะเป็นพวกซีฟู้ดแล้วเนาะ ใช่ ก็จะมี grouper มี razor clam แล้วก็ vongole ก็จะเป็นพวกหอยกับปลา มันมี lobster ด้วย ใช่ lobster มันคืออีกอันที่เป็นสีส้มที่เขาเสิร์ฟมาคู่ ใช่ กันเนาะ กัดเข้าไปเคี้ยวเข้าไปมันเริ่มได้กลิ่นของแบบเหมือนเราอยู่ทะเล แต่คำที่เป็นปลาแล้วข้างบนเป็น slice razor clam อ่ะ อืม เฮ้ยอันนี้ก็กินไปแล้วรู้สึกเหมือนลงไปในทะเลจริง ใช่ คือกินไปปุ๊บสักพักหนึ่งมันจะเริ่มมีแบบความเผ็ดขึ้นมา นิดหน่อย ๆ เนาะ ใช่ ก็คือเหมือนเป็นการตัดรสให้เรา คือเรารู้สึกว่าที่กินไปรสชาติมันเนี่ย เดี๋ยวกลับมาเปรี้ยว เดี๋ยวกลับมาเผ็ด นู่นนี่นั่น ใช่ แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เบื่อเราก็ไปต่อได้ ตัว lobster ตอนดมได้กลิ่นหนึ่ง แต่พอเรากินเข้าไปอ่ะ กลิ่นอีกแบบหนึ่ง มันมีความ smoky โผล่ขึ้นมาใช่ปะ ใช่ ที่เราคุยกัน ไปต่อแหละ มันคือสลัด คือแผ่นส้มๆที่เห็นน่ะ คือมันเป็นแค่แผ่นที่โปะอยู่ด้านบน ผักคืออยู่ข้างล่างรสชาติแบบไม่ได้คาดคิดอีกหรอกอาหารร้านนี้เรารสชาติจากหน้าตาไม่ค่อยได้ อันต่อไป Rainforest Connection กลับเข้าไปในป่าแล้วตอนนี้ ที่ความสูง 148มันไม่ได้สูงมาก เขาเอาพร็อพมาให้ดูเลยนะ ใช่ ที่เป็นปลา คือเขาอะจะชอบเอาเหมือน ingredients มาให้เราดูมาโชว์ประกอบกับการอธิบายก่อนกินให้เรา ใช่ แล้วมันไม่ใช่ของสตาฟมันคือของจริง ของจริง ที่ยังแบบ ใช่ ยังมีกลิ่นยังมีอะไรอย่างนี้อยู่ อันเนี้ยเขาบอกเป็นปลาอเมซอนที่แบบว่าสามารถโตเต็มที่ได้ประมาณ 4 เม 4 เม ต ต ร ร หนัก 250 กิโล ตัวใหญ่มาก แต่ว่าตัวที่เราเอามา ไม่ใช่ไซส์ขนาดนั้น ใช่ เนอะ คือเขาบอกว่าเขาเอาแต่ละส่วนของปลา มาทำ คือเนื้อมาจากส่วนของหาง กระดูกเอามาทำเป็นซุปอะไรเงี้ย อารมณ์เหมือนว่าใช้ทั้งตัว ใช่นี่เป็นปลาที่เขาจับจากอเมซอนเขาบอกว่ามันสามารถโตเต็มที่ยาว 4 4 เม เม ต ต ร ร หนัก คือ 250 กิโลกรัม แล้วก็เอาแต่ละส่วนมาใช้ทำอาหาร ในจานนี้คือเอาเนื้อจากส่วนหางส่วนในนี้ที่เป็นแบบเหมือนสลัดอะแต่มันดูมันไม่ได้มีผักเนาะคือเอาส่วนของท้อง เราก็คิดว่ามันน่าจะต้องแบบ พุงปลาอะไรอย่างงี้หรือเปล่า มันอย่างนี้แบบช่ำๆคอร์สที่ โอ้7แล้วเหรอ 7 ใช่ รู้สึกว่าเล่าไปเนี่ยเมื่อวาน อิ่ม มากแบบอิ่มมากแบบร้องขอชีวิตอะ คอร์ส บลู ที่ กรีนโอเชียนนี้กลับมาอยู่ที่ระดับพื้นดินปกติเลยจะมีสแกลลอปมีสาหร่ายแล้วก็แตงกวา 7 มี sea urchin ด้วย คือแตงกวาคอร์สเนี้ยคือเขาแบบแร่มาบางๆเลยนี่ใช่ปะ มันมาเป็นแผ่นแบบเส้นๆนะ มันมาเป็นเส้นๆ คือไม่รู้ว่าเขาทำได้ยังไงอ่ะก็เขาจะมีเหมือนเป็นบรอดอูนิให้เรา ใช่ สดด้วย นี่ก็แปลกๆดี ถัดไปครับ sea brain algae ลงไปในน้ำ5 เมตร ลงไปน้ำ5 เมตรก็คือเราจะไปจับน้องปลาหมึก ซีเบรน นี่คือเขาเอาน้องปลาหมึกมาให้เลยนะ ปลาหมึกที่เขาเหมือนตากแห้งเนอะ แต่มันยังมีกลิ่นอยู่อะคือเรา ก หยิ ลิ่ บ นแบบ หยิบ เกลื มา อ ดม ชัด อะ มากใช่มันไม่ใช่ของปลอมที่เหมือนแบบว่าเอามาโชว์อย่างเดียวแต่มันคือของจริงแล้วตามที่บอกไปอันนี้คือเขาทำเหมือนปลาหมึกอะกับสาหร่ายอะที่เอาไปเป็นแล้วก็ทำกับไรซ์เปเปอร์ที่ทำให้มันเป็นแผ่น เฮ้ยแต่ไอตัวสาหร่ายเนี่ยเราว่าแบบทีเด็ดเลยนะ วางมามันเนียนไปเลยอะเหมือนมัน ใช่ พลางตัวไปกับตัว
ตัวจานที่เขาเอามาหรือเพลตติ้งที่เขาเอามา จริง กินไปสักพักหนึ่งนั่งไปนานๆเริ่มหนาวเขาก็แบบเฮ้ยคุณผู้หญิง ใช่ จะเอาผ้าห่มมา เขาเอาผ้าห่มมาให้เราด้วยคือเราทั้งหนาวเราทั้งอิ่มแล้วร้านมันก็ไฟไดนิ่งกันเลยไฟไม่ได้เปิดสว่างมาก อันนี้คือผ่านไปแล้วประมาณเกือบ2 ชั่วโมงแล้วป่ะ 2 ชั่วโมงครึ่ง 2 ชั่วโมงครึ่ง ประมาณ2 ชั่วโมง 15 นาทีละ อันนี้คือ Amazonian Water นะครับ 180 เมตร above sea level อันนี้ก็มันมาเป็นถ้วยเล็กๆ น่ารัก แล้วมันก็จะมีไอ้เส้นข้างบนน่ะ คือ แปลก เราเห็น มาก นะ อะ เชฟข้างในเขาค่อยๆหยิบขึ้นมาเขาก็ตัด แล้วก็ คือมัน เรียง คืองานคราฟต์มากเลยเนาะ อันนี้มันมาเป็นแบบแคเบจที่เราพยายามกินทั้งคำพร้อมกันเลยคือ ระหว่างที่กินอ่ะบางเมนูเขาก็จะเสิร์ฟมาบนสมุดบนหนังสือตอนแรกเราก็แค่คิดว่ามันเป็นพร็อพแต่ไม่ คือเขาให้เราไปเลยมันคือหนังสือเกี่ยวกับอินกรีเดียนต่างๆ หรือโปรเจกต์ที่เขาทำอยู่เนาะทำมาดีมากอ่ะคือมันก็คือประสบการณ์จริงๆเนาะ น้องปลาตอนเขาเสิร์ฟเขามาแบบนี้เนี่ยวางมาบ เขา น วางมาบนปลานี้แล้วก็กระดาษมาอย่างดีเลย ต่อไปก็มาถึงคำที่เป็นเหมือนอาหารคาวคำสุดท้ายเนอะคำนี้เราอยู่ที่ 2,700 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล Andean Forest ก็คือเทือกเขาแอนดีส คำนี้เราจะได้กินน้องหมูแล้วเนอะโดยที่เขาจะเอาบริเวณคางหมูคอหมู มาทำให้เรากิน คือเขาก็เอาของจริงมานะ ใช่ ที่แบบเหมือน dry age อารมณ์ค beef ล้ายๆเราไม่แน่ใจกรรมวิธีที่เขาทำแต่มันก็จะเหมือนมีตัวที่เขาเหมือน preserve เนื้อหมูให้ได้อยู่นานขึ้นด้ เป็ วน ย สีแดงๆ เราถ่ายรูปไว้นี่ ใช่ ใช่ไหม ใช่เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ก็คือเขาอะมันตอนแรกเรานึกว่ามันของเก๊ แต่ว่าแบบ เออ ทุก เรา อัน ถาม มา เขา มันก็เป็นของจริงหมดเลยเนี่ย ใช่ เราก็เลยลองบีบดูมันนุ่มๆจริงๆนะคำแรกคือเหมือน เหมือนอยู่ในโคคัตอะ ใช่ คำที่สองเราว่ามันฉ่ำมาก ฉ่ำก็คือเหมือนหมูสามชั้นเลย ใช่แต่คือมันฉ่ำอะหอม หอมฉ่ำคือหนังจำได้ว่าหอมแบบกลิ่นสโมกขึ้นมาเลยก็คือแฟนหมูกรอบเนี่ยน่าจะชอบแต่สำหรับเราอะส่วนมันเยอะไปหน่อยสำหรับเรามันก็เลยรู้สึกว่าแบบมันออยลี่เนี่ยอันสุดท้ายที่เพชรชอบเพราะเพชรรู้สึกว่ามันเขาคัดในส่วนที่ดีที่สุดของชีสมาแล้ว ตรงบริเวณที่เป็นเนื้อ แล้วเขา มั มา แบบมันพอดีว่าทุกอย่างมัน เขา ดี มากับ มาก เครื่องเคียงอีกอันหนึ่งด้วย ที่ เป็น แบบ เห็ด หวานๆเปรี้ยว มันเป็นเห็ดนะ อันที่เราเห็นเป็นโครงเป็นเหมือนฝาชีอันเนี้ย มันคือเห็ด มันคือเห็ดชื่อคาลัมป้า คือแบบทำได้ยังไงก่อน อันนี้คือหมดแล้วสำหรับอาหารคาว กินมาถึงตอนนี้ฉันจะดูเวลาที่ฉันกดถ่ายรูปนะ4 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้วคือเราอ่ะมีนัดเพื่อน4 ทุ่มครึ่ง ก็ แล้ว ไป เพื่อน ไม่ทัน เพื่อนเป็นคนโลโก้ที่ไม่เคยมา มีคิดไว้แหละเพราะว่าตอนที่บางร้านที่เราไปกินร้านแบบเนี้ย experience เนี่ยมัน5 ชั่วโมงเพนยังเคยกินมาแล้วเลยแล้วก็ตามนั้นไป To create this representation, we use charcoal, our edible clay. We use also the mara salt and herbal potato. The variety of potato we find this day are called camotillo. Grab with your fingers the potatoes and try directly to complement this part. Please enjoy. เน็ตฟลิกอ่ะที่เขาบอกว่าเขาไปที่หมู่บ้านใช่ไหมแล้วชาวบ้านก็คืออบมันฝรั่งโดยวิธีเนี้ยเขาก็แบบลองด้วยเตาอย่างอื่นมันก็รู้สึกว่ามันไม่เวิร์กไม่อร่อยเหมือนที่ชาวบ้านทำแล้วก็แบบจะทำไงดีวะสุดท้ายเขาก็เลยครีเอทเตาอันเนี้ยอันเล็กขึ้นมาที่ร้านเลย โดยเอาดินเอาหินทุกอย่างอะมาจากที่บริเวณนั้นเพื่อทำให้แบบมันเหมือนเขาที่ชาวบ้านทำมากที่สุดโปเตโต้เขาจะออกมาแห้งๆเนอะมันจะไม่ได้เหมือนที่เวลาแบบเรากินมันจะมีความฉ่ำๆเนอะอีกแบบหนึ่งมาถึง3คอร์สสุดท้ายก็คือจะเป็นของหวานแล้วเนอะของหวานจานแรกมาจากไหนคะ ชื่อว่า Sacred วาเล่คือเป็นชื่อหุบเขา อยู่ที่ระดับความสูง 2,800 เมตร คิริโมยา แอนเดีย Andean นเบอร์มานา Black Maca Roots คือไม่เคยรู้จักเลยว่าแต่ละอันคือ เอา อะไร เป็นว่าไม่รู้จักเลยสักอันแต่ว่าคือเขาก็มีทำเหมือนเป็นซอสอีกอะที่เอามาราดเหมือนตัวอันนั้นคล้ายๆไอติมนั้นที่เธอบอกกินแล้วมันเหมือนรัมเรซิน ใช่ คือซอสมันแบบรสชาติเหมือนรัมเบซินเลย อันนี้มีพาร์ทที่ต้องกินด้วยมือด้วยเหมือนกัน มันจะเป็นเหมือนอันนี้มันเป็นแผ่นๆนะแล้วก็ตอนเรากินเราเอามาพับมานิดนึงเนาะเราไม่อยากแบบปุ๊บอย่างนี้ ต่อไปก็คือโมเร่ ใช่ ความสูง 3,600 นะคะ ทำไมเรามีแต่คาเขา มันคือก่อนคาเขาปะอ๋อโอเคทุกคนเราพูดผิด ก็คือมันมาพร้อมกัน 2 อัน ก็คือไอ้มูนาลีฟนั่นแหละนั่นก็คือไอ้ใบที่เราได้กิน โอเคแปลว่าคอร์ส11-12อะเขามาพร้อมกันอันที่ดำเรซินนี่ก็คือโมเร่นั่นแหละแล้วก็ตอนแรกนึกว่าเดี๋ยวคำสุดท้ายจบแล้วไปหาเพื่อนทันแน่นอนปรากฏไม่เขาบอกว่าให้ตามมานี่ก่อนให้ขึ้นไปชั้นบน พบกับแลบของ Theobroma นะคะ Theobroma หรือว่าก็คือเป็นเหมือน
ชื่อวิทยาศาสตร์อะที่มันจะเป็นเหมือนต้นกำเนิดของโกโก้คือที่เนี่ยเขามีงานวิจัยในเรื่องนี้อยู่ เขาก็เลยเหมือนอธิบายให้เราฟังคือพาที่เราอินมากเพราะเราชอบกินแบบพวกโกโก้ช็อกโกแลตอะไรอย่างงี้มาก แล้วเขายกแบบแลบมาให้เราที่นี่แล้วให้เราลองแล้วก็ให้เราได้แบบ educate ด้วย ใช่ คือเขาก็พูดถึงธีมเดิมเลย ใช่ sustainability ใช้ทุกส่ เขา วน ใช้ทุกส่วนจริงๆ เขาทุกส่วนมาให้ เป ดู ลือก เนาะ เอาไปทำอะไร ใช่ เมล็ดเอาไปทำอะไร มีตั้งแต่น้ำ infuse ทำออกมาเป็นช็อกโกแลตบาร์ทำออกมาเป็นหลากหลายมาก แล้วคือเขาก็ให้เราชิม แล้วทุกโต๊ะก็คือวนกันขึ้นไป วนกันขึ้นไปชม แล้วกลับลงมาตอนแรกเราก็นึกว่าจะเป็นแบบช็อกโกแลตธรรมดา ลงมาถึงปุ๊บเขาก็มาแล้ว มาอย่างเยอะ ผลโคโค่มาทุกส่วนจริงๆ แล้วเขาก็เดินมาอธิบายว่าอันเนี้ยคือใบที่เอาไปทำอะไร โอ้โห คือเขาใช้ทุกส่วนมาทำให้เราจริงๆ แล้วมันก็เหมือนมีหลายจานมากเนอะเขาก็ค่อนข้างให้กินฟรีสไตล์แล้วก็สุดท้ายที่อันที่มันจะเป็นเหมือนสีๆอ่ะในจานอ่ะ อันเนี้ยก็คืออันสุดท้ายที่เขาบอกให้ลองให้เอาทุกอย่างแบบ mixing together ใช่ ได้เลย ตอนต่างกินก็เลยกินทุกคำอย่างละครึ่ง แล้วก็เอาอีกครึ่งหนึ่งอ่ะ มาผสม มาใส่ แล้วเราก็คลุกกันทั้งหมดเลย คือเหมือนแบบการผสมทุกรสชาติเลยนะ เพราะแต่ละอันมันก็มีรสชาติที่แตกต่างกันไปใช่ป่ะ พอเรามาผสมกันมันก็จะแบบ flavorful จ สุด ริงเป็นอันจบทั้งหมด13 คอร์สในระยะเวลา 4 ชั่วโมงค่ะทุกคนกับที่ร้านเซ็นทรัล เรารู้สึกว่าเขาดูแลดีมากเลยนะคือ มาก คนที่มาดูแลโต๊ะเราอ่ะก็จะมีวนๆกันอยู่ 2-3 คนใช่ป่ะ แล้วคือเขาก็จะอธิบายเราเรียกถามเขาด้วย คือเรามองเข้าไปในครัวมันมีมีดอันใหญ่ๆอันน่ากลัวอยู่อันเดียวที่ติดอยู่บนกำแพง เราก็เนาะเป็นอีช่างถามว่ามันคืออะไรทำไมมันต้องเป็นอันนี้เขาบอกว่ามันเป็นมีดที่เขาใช้เลื่อย เลือดปลา เลื่อยหมูตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้ว แล้วขนาดเราจะไปห้องน้ำอ่ะเขาเดินพาไปทุกรอบ แล้วพอตอนกลับมาเขามารอเราเขาเห็นแล้วว่าพอเราเดินเข้ามาปั๊บเขารอแบบยกเก้าอี้ให้เราบอกแล้วว่ามาที่นี่มันคือ experience องค์รวมทุกอย่าง ใช่ ซึ่งแบบมันก็สุดไปทุกด้านจริงๆเอามาถามดีกว่าว่าเธอชอบจานไหน โอ้โหเธอไปก่อนได้ไหม ฉันก็จะขอดูบ้าง เราชอบข้าวโพดว่ะเธอ ชอบความหลากหลายของมันดี แล้วก็แบบตรงที่มันเป็นครีมมี่คอร์นอ่ะมันแบบมันนวลดีมากรสชาติมันไม่หนักเกินไป เราชอบ 2 อัน อันไหน ตอนนี้ที่เราดูจากในลิสต์เรานะ เราชอบ dry valleys ที่เป็น dry valley อัน high ที่สอง altitude shrimp มันเหมือนแบบท่อนไม้ที่ถูกเผาไปแล้วอะแล้วข้างบนก็เป็นสีดำๆใช่ไหมแต่พอเราตักลงไปอะมันคือ creamy สุดๆ อีกอันนึงที่เราชอบคือตัว lobster กินเข้าไปมันได้ถึง smoky มันกลมกล่อมดีอะอันนี้รู้สึกว่า refreshing เหมือนกัน ถ้าถามเพชรนะเพชรชอบอันสุดท้ายเพราะเพชรอาจจะอินเรื่องแบบพวกคาคาพวกโกโก้ด้วยแต่ว่าถ้าถามว่ารสชาติมันถูกปากเราขนาดนั้นไหมอาจจะตอบว่าไม่ได้ขนาดนั้นในทุกๆจานแต่เวลาเรามากินอะไรแบบนี้เราให้ความสำคัญให้ value กับ story แล้วก็หลายๆอย่างภาพรวมมากกว่าเวลาเรามากินอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราก็อยากเปิดใจอยากชิมว่าจริงๆที่เนี่ยมันออกเป็นแบบไหนรสชาติประมาณไหน ingredient คืออะไรซึ่งมันก็เหมือนอาจจะมีหลายคำหรือหลายวัตถุดิบที่เราไม่เคยกินไม่คุ้นมันก็อาจจะเป็นธรรมดาที่แบบยังไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยรสชาตินี้แบบตาเป็นประกายเหมือนเวลาเพชรไปรีวิวอาหารที่ไทยอะไรประมาณนั้นประทับใจนะมื้อนี้ชอบไหม ชอบนะ ก็ ว่าดี มาลองสักครั้งถ้ามาลิมานะคะจองให้ได้ ยังไม่ได้บอกราคาเลยว่าเราเสียหายกันไปเท่าไหร่ เราเสียหายกันไป 3,200 Peruvian soles คูณ 8.8 เดี๋ยวขึ้นราคาด้านล่างนี้เลย ตึ้งคือมื้อนี้มื้อเดียวเนี่ยน่าจะแพงกว่าทั้งทริปเดือนครึ่งของเราที่กิน ที่กินรวมกันใช่ไหม เออ ก็คงงั้นนะ ใช่ อันนี้ก็เป็นอะไรที่เหมือนเราแพลนมาอยู่แล้วเนอะว่าเราอยากกินแล้วเราก็คำนวณทุกอย่างมาแล้ว ว่าเราอยากกินแบบนี้ร้านนี้แล้วก็เราก็จะไปลดบัดเจ็ตในส่วนอื่นแล้ว ใช่ นี่แหละค่ะร้านที่ได้อันดับ 1ของโลกนะคะเขาก็ได้เป็นอันดับ 1ทั้งลาตินอันดับ 1ของโลกคือรางวัลเขาการันตีเยอะมากก็ถ้าใครไปสายไฟไดนิ่งอยากมาลองประสบการณ์แบบนี้ก็จองมาค่ะโอเคไปเที่ยวลีมากันต่อยังมีวันเหลือที่นี่ต่อจ้ะ ตามไปกิน ก็คือกินอย่างเดียวนะอยู่ลีมามีแต่ของกินเยอะมากก็ดูดีทั้งนั้น ยินดีต้อนรับสู่มาชูปิกชู Excuse me this is alpaca or llama Oh, these ones are llamas. llama because of the ear right wow wow เราคิดว่าเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย กาญจนบุรี กันตอบเหมือนกันเลย We suggest to start with this salad, and then we're gonna go with the fish. Please enjoy. โอ้โห ว้าว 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 ว้าว
Wow. วนวาดรูปสนุกอะเออ